บื่อไหมกับการทานแอปเปิลไซเดอร์แบบน้ำที่เปรี้ยวตาแตกเห็นรีวิวเยอะก็เลยจัดไปเนเจอร์คีแอปเปิลไซเดอร์เวเนก้าชนิดกัมมี่ร้านค้าส่งไวแพ็คมาดีมากๆเนเจอร์คีทำกระปุกออกมาใหญ่มากแกมีทั้งหมด60กัมมี่เลยเขายังมีส่วนผสมของวิตามิน B12 โฟลิกแอซิดด้วยนะมีแอปเปิลไซเดอร์เวเนก้า 1,000 มิลลิกรัมทานวันละ2กัมมี่พร้อมมื้ออาหารหรือหลังมื้ออาหารแบ่งทานได้กระปุกนี้ทานได้1 เดือนเปิดขวดออกมากลิ่นหอมมากเดี๋ยวชิมหน่อยเป็นรสชาติที่เปรี้ยวๆหวานๆทานง่ายนึบๆน้ำๆสนใจเนเจอร์คีแอปเปิลไซเดอร์เวเนก้ากัมมี่พิกัดอยู่ด้านล่างแล้วนะ